การตัดสินลมเป็นไงบ้างโอ้ไม่ไหวไปชิวก่อนตอนนี้ความเร็ว120 กิโลเมตรนะครับ110เสียเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมใช้ฟังก์ชันตัดลมของกล้อง Sony X3000 อยู่นะครับท้องฟ้ากรุงเทพนี่มันช่างไม่สวยจริงๆนะแต่มันก็แล้วแต่มุมมองนะเราอาจจะเห็นทุกวันจนชินนะครับ